ฝากติดตามช่องบุ๊กนะครับคำถามข้อแรกรีวิวสกิลฟาร์มกับ KVM หน่อยครับเล่นไนท์คริอยู่ผมพูดของไนท์แล้วผมก็พูดของภาพรวมได้นะฮะแต่อันนี้เอาเป็นไนท์ก่อนแล้วก็ภาพรวมก็คือเอาแนวคิดภาพรวมไปแนวคิดภาพรวมการเซตสกิลฟาร์มกับเซตสกิล KVM ผมพูดอย่างนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรเนี่ยหลักการการเซตสกิลฟาร์มเนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือคุณจะอัพสกิลฟาร์มยังไงก็ได้เพื่อทำให้คุณจบมอนสเตอร์ได้เร็วที่สุดสมมติว่าคุณเป็นตะไนคุณอาจจะอัพ Arrow Shower ก็ได้คุณอาจจะอัพยิง3แฉกคุณอาจจะอัพFalcon Assault ก็ได้หรือคุณเป็นไนท์คุณอาจจะอัพ Boring Bat ก็ได้หรือคุณอาจจะอัพ Bandit Spear ก็ได้คุณอาจจะอัพเพียสก็ได้คุณเป็นเบียสคุณจะอัพเป็นพวก Fall ก็ได้คุณอาจจะอัพรถเข็นก็ได้หลักการของการทำสกิลเก็บเลเวลก็คือทำยังไงก็ได้เพื่อให้คุณเคลียร์มอนเตอร์ได้เร็วที่สุดอย่างผมเนี่ยถ้าผมอยากจะเคลียร์มอนสเตอร์ให้เร็วที่สุดบางครั้งผมก็ตั้งเบอร์เซิร์กขึ้นมา ผมจะมันกดเบอร์เซิร์กคำถามคือเพราะอะไรเพราะว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้นผมก็จะวิ่งไปตีมอนตัวอื่นได้เร็วขึ้นแล้วถ้าเกิดผมไม่กดเบอร์เซิร์กล่ะผมจะทำยังไงคำตอบคือแล้วแต่ครับเพราะว่าตัวผมมันค่อนข้างที่จะเกินมอนสเตอร์ไปเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยผมไม่ต้องกดสกิลอะไรเลยก็ได้เพื่อฟาร์มหรือผมจะกดแค่สกิลพื้นฐานก็คือสกิลหลอดออร่าสวอตสปีดบูสต์แล้วก็ออร่าเบลดแค่นั้นก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมเซตอะไรคุณไม่ต้องไปสนใจเพราะดาเมจของคุณกับดาเมจของผมมันไม่เท่ากันฉะนั้นคุณอาจจะเซตเต็มทุกสกิลเลยก็ได้ไม่สำคัญที่ว่าคุณทำแล้วทำแบบไหนแล้วคุณลองแล้วแบบนี้ดีที่สุดกับการตีมอนสเตอร์อันนั้นคือวิธีการเก็บเลเวลหรือการเซตสกิลตีมอนที่ดีที่สุดนี่จะกดเป็นพิมพ์ริพายเลยต่อสกิล KVM สกิลที่ใช้ในการเซต KVM ก็เช่นกันหลักการเดียวกันกับการเซตสกิล KVM อันนี้ผมขอพูดถึงคนที่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจบางคนที่อาจจะยังเพิ่งเปลี่ยนไนท์หรือว่าเพิ่งเปลี่ยนรุ่นไนท์เพราะตอนแรกที่ผมเข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยผมก็ต้องถามคนอื่นเหมือนกันการที่เราเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นหมายความว่าเราไม่เข้าใจเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าสกิลแต่ละสกิลมันทำอะไรได้ ผมขอพูดคนที่ถึงเป็นไนท์ก่อนสมมุติว่าถ้าคุณเป็นไนท์อันนี้คือใครที่มาฟังนะครับแล้วเพิ่งเปลี่ยนไนท์พอคุณเพิ่งเป็นไนท์คุณมีตัวเลือก2อย่าง1คือคุณรีสกิลทิ้งไปเลยคุณมีรีสกิลคุณรีสกิลทิ้งไปเลยแล้วก็เลือกอัพสกิลไนท์ทันทีเพราะว่าเกมนี้เนี่ยพอเรารีสกิลแล้วเราไม่จำเป็นต้องอัพสกิลของซอสแมนเรามาอัพสกิลไนท์ได้เลยเราก็อัพพวกถ้าเราเล่นสายครีนะสายอื่นผมขี้เกียจพูดก็คือมีสวอตสปีด5อันนี้5ดับเบิลโบว์10แล้วก็อัพขี่นกแต่ถ้าคุณเป็นหลอดไนท์พอคุณเปลี่ยนหลอดไนท์เนี่ยสิ่งที่คุณจะทำตอนแรกก็คือเหมือนที่ผมบอกคือคุณต้องรีสกิลรีสกิลทิ้งไปเลยแล้วคุณก็อัพสกิลที่จำเป็นกับการเก็บเลเวลเช่น1ออร่าเบดขั้น10 2เฮดคัทขั้น10 3หลอดอาร่าขั้น10 4ขี่นกขั้น15 5สวอตมาสเตอร์ขั้น5สวอตสปีดบูทขั้น10แล้วก็ดับเบิลโบขั้น10 7แบทเทิลเวทขั้น10แค่นี้สกิลเก็บเลเวลของตัวนี้มีแค่นี้แล้วก็แมกนัมเบดอีก10ซึ่งถ้าคุณไม่รีสกิลคุณจะไม่สามารถที่จะอัพทั้งหมดนี้ได้ภายในรอบเดียวกับการที่คุณเปลี่ยนเป็นไนท์หรือเป็นหลอดไนท์โอเคต่อที่สกิล KVM สกิล KVM เนี่ยอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเมื่อตะกี้ว่า KVM เนี่ยกับการเก็บเลเวลเนี่ยอีกมุมหนึ่งมันก็คล้ายคลึงกันอันนี้ผมมีพรีเซต2นะคุณสามารถที่จะเลือกพรีเซต2หรือพรีเซต3ของคุณเพื่อตั้งค่าสกิลต่างๆไว้ใช้ในกรณีที่ไม่เหมือนกันอย่างของผม KVM กับเซตเก็บเลเวลผมใช้อันเดียวกันเพราะว่าคุณจะสังเกตคุณดูสกิลของผมไม่1คือผมไม่มีแบด2คือผมไม่มีเอนดู3คือผมไม่มีสตีลฮาร์ด4คือผมไม่มีบอลลิงแบดผมมีแค่พุ่งถ้าคุณเป็นไนท์นี่เหมือนผมคุณจะบอกว่าอ้าวทำไมพี่บุ๊กไม่อัพแบดอ่ะทำไมพี่บุ๊กไม่อัพเอนดูอ่ะทำไมพี่บุ๊กแบบไม่ต้องแบดหรอไม่ต้องตีมือหรอทำไมไม่ต้องบอลลิงแบดหรอผมก็จะบอกก็คือที่ผมไม่อัพแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าสกิลมันไม่ดีนะครับคุณสังเกตว่าตัวผมเนี่ยมันจะตีค่อนข้างเร็วและค่อนข้างแรงอยู่แล้วการที่ผมอัพแบดแล้วตีให้มันแบดการใช้แบด1ทีเนี่ยมันมีแอนิเมชันในตัวของสกิลแล้วมันทำให้ผมเสียจังหวะในการตีตัวอื่นๆไป แล้ว KVM ที่ผมเจอเนี่ยเจอแต่คนท็อปคือเจอระดับสูงพวกนี้เนี่ยไม่ใส่เงือกก็ใส่ออกฮีโร่คนไหนที่ไม่ใช่เทียร์สูงๆเจอผมก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเทียร์สูงๆที่สู้ผมแล้วสู้ผมได้
เขาก็จะใส่เงือกหรือออกฮีโร่ทุกคนดังนั้นผมถึงเอาสกิลแบดออกทำความเข้าใจนะ Okay. อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่อัพเอนดูล่ะเพราะว่าผมใส่การ์ดเอ็ดการ์ผมติดสถานะเอนดูตลอดเวลาอยู่แล้วดังนั้นผมไม่ยังต้องใส่เอนดูมันมีเหตุและผลในตัวเอง ซึ่งตัวคุณเองก็ต้องทำความเข้าใจในเหตุและผลของตัวคุณเองเช่นกันในการจัดสกิลสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดสกิลก็คือคุณต้องทำความเข้าใจสกิลต่างๆให้ครบและคุณจะรู้ว่าอ๋ออันนี้ฉันไม่ต้องใช้ อันนี้ฉันต้องใช้อันนั้นฉันไม่ต้องใช้เข้าใจหรือยังต่อมาก็คือข้อ2 Okay. การ์ดเอ็นเกมที่ครับการ์ดเอ็นเกมมีอะไรบ้างการ์ดเอ็นเกมเนี่ยผมพูดในฐานะผมพูดภาพรวมของการ์ดเอ็นเกม Okay. ทั้งตัวเวทและตัวฟิสิกอลไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ต่างกันมากหรอกการ์ดเอ็นเกมหลักๆเนี่ยถ้าเป็นตัวตีใกล้ก่อนถ้าเป็นตัวฟิสิกอลดาเมจตัวกายภาพการ์ดเอ็นเกมมันก็จะมีตรวจหัวพิโอนี่ออกฮิโร่แล้วก็พิโอนี่อีกใบหนึ่งกรณีที่คุณไม่อยากจะมึนแล้วคุณอยากจะตีคนให้แรงขึ้นคุณก็ใส่พิโอนี่แบ่งไป3ใบประดับถ้าคุณอยากจะให้มันตีแรงเข้าสุดยอดต้องใส่มาสเตอร์ลิงแล้วก็มาสเตอร์ลิง3ใบแต่ถ้าคุณอยากจะมีคอนเทนต์อื่นๆกับเควอคุณอาจจะมีการ์ดกบเพื่อสะท้อนดาเมจ 15% หรือการ์ดออซิลิสเพื่อตายฟื้น หรือการ์ดกุ้งเพื่อตีดูดเลือด 15%อันนี้คือเอ็นเกมอาวุธเอ็นเกมมีด้วยกัน 2 เซต Okay. 1 เดวิลลิงทำไว้2 เดวิลลิงเด็ก3 พิโอนี่เอ็นเกมมากๆมันก็ต้องมีหลายใบ Okay. ต่อรองเท้าเอ็นเกมเอ็ดการ์หรือมูไลท์ผ้าคลุมแดกคูล่าหรือการ์ดอื่นๆที่บวกการป้องกัน Okay. สมมติคุณอาจจะไม่ใส่การ์ดที่มันบวกเลือดก็ได้คุณอาจจะใส่การ์ดที่มันบวกป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เกราะศัตรูอันนี้คือการ์ดเอ็นเกม Okay. แต่แพทหน้ามันยังมีเอ็นเกมของอาวุธอยู่อีกฉะนั้นอาวุธคุณยั้งมือหน่อยก็ได้ถ้าคุณอยากจะซื้ออาวุธเอ็นเกมเพราะว่าแพทหน้าคุณจะต้องเสียเงินซื้อการ์ดเอ็นเกมของเอ็นเกมกำลัง2อีก มาที่ข้อ3อาวุธเอ็นเกมเนี่ยจริงๆแล้วคุณสามารถใส่ได้ทั้งอาวุธเทียร์1กับอาวุธเทียร์2ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนอะไรคืออาวุธเทียร์1อะไรคืออาวุธเทียร์2มอนสเตอร์เนี่ยอย่างเช่นเทพอย่างอาวุธดาบ2มือจะดรอปของ2อย่างก็คือ1คือมาซามุเนะที่มี Attack 400 SPD 200 กับบามุงที่มี Attack 750 SPD 375แต่คุณไม่ต้องสนใจเพราะว่า Attack ตรงนี้Attack P Attack กับ SPD ที่ผมกำลังเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ยเวลาเราตีบวกถึงแม้ Attack ต้นไม่เท่ากันแต่ตีบวกแล้วมันขึ้นเท่ากันมันขึ้นเท่ากันฉะนั้นปลายทาง2อย่างนี้จะไม่ต่างกันมากในแง่ของดาเมจพื้นฐาน Okay. แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือเอฟเฟกตรงนี้กับเอฟเฟกตรงนี้แค่นั้นเองอันไหนดีที่สุดไหนผมตอบได้เลยบามุงอธิบายยังไงก็ถือว่าอธิบายไปแล้วละกันเรื่องบามุงลองไปไล่ดูเอาได้ Okay. ไม่ใช่เพราะว่าดาเมจตรงนี้มันแรงกว่าเพราะว่าคุณสามารถที่จะอัพขั้นตรงนี้ให้เท่ากับตรงนี้ได้ Okay. แต่มันเป็นเรื่องของดาเมจการกระจายที่มันไปลงอยู่ในมอนสเตอร์ตัวหลักๆด้วยโอเคนะลองกินุสกับหอกอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจผมไม่อยากจะฟันธงเรื่องลองกินุสกับหอกอันนี้แต่ผมเห็นส่วนใหญ่ใช้ลองกินุสเห็นนะฉะนั้นดาบอันนี้หรือดาบอันนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ยังมีงบไม่เยอะงบกลางๆให้เลือกอันที่ถูกไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าผมลองแล้วอันนี้กับอันนี้ที่อัพขั้นตีบวกเท่ากันผมลองแล้วดาเมจไม่ห่างกันเยอะประมาณ 3-5% ซึ่ง 3-5% กับราคาที่ห่างกันขนาดนี้ผมถือว่าไม่คุ้มค่ากับการที่เราจะย้ายจากอีกอันมาอีกอันโดยที่เรามี1อันไปเรียบร้อยแล้วโอเคนะไปต่อ Okay. สรุปก็คือถ้าไม่รวยเลือกที่ถูกถ้ารวยมึงซื้อให้หมด ฝากติดตามช่องบุ๊กนะครับ โอเคออฟแมวเมืองไหนดีครับพอนมออิสลูดพายอนกิฟเฟนผมอธิบายอย่างนี้ผมเพิ่งรู้ว่าผมเข้าไปในบอร์ดผมเห็นคนพูดกันเยอะมากเรื่องออฟมอดีกว่าออฟพอนทำไมไม่ออฟมอล่ะทำไมไม่ออฟมอบวก SPD คนส่วนใหญ่จะพูดว่าทำไมไม่ออฟมอเพราะว่าออฟพอนคุณจะต้องไปใส่ประดับสเตตัสแล้วบลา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 ออฟที่ดีที่สุดที่ผมพูดได้เลยก็คือ1ออฟประดับอิสลูดดีที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ผมคอนเฟิร์ม2ออฟสเตตัสย่อนดีที่สุดอันนี้ผมก็คอนเฟิร์มออฟกิฟเฟนยังไม่มีใครใช้ที่ไต้หวันหรืออาจจะมีคนใช้แล้วแต่ผมยังไม่เห็นเพราะว่าผมก็พยายามไล่ดูเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันอยู่ส่วนออฟมอกับออฟย่อนทำไมผมถึงเลือกออฟพอนตอนแรกเพราะว่าผมรู้ตัวอยู่แล้วว่าผมจะมาเปลี่ยนเป็นย่อนในตอนหลังพอเปลี่ยนเป็นย่อนเนี่ยมันบวกสเตตัสใช่ไหมคุณดูนะ
อันนี้มันบทสเตตัสใช่ไหมแล้วพอคุณเปลี่ยนจากสเตนตรงนี้เป็นสเตนย่อนที่ให้สเตนที่มันมากกว่าผมรู้ตัวอยู่แล้วว่าอนาคตผมต้องใส่ประดับสเตตัสเพราะว่าประดับสเตตัสกับย่อนมันดีที่สุดณเอ็นเกมถ้าผมใส่ทุกอย่าง1 2 3 4 5เป็นออฟมอร์มันทำให้ผมต้องเปลี่ยนประดับพวกนี้เป็นประดับอื่นๆที่ไม่ใช่ประดับสเตตัสคือต้องเป็นประดับที่บวกโจมตีในด้านนั้นๆ เช่นประดับเจาะประดับอะไรก็ว่ากันไปที่เป็นของทองมันทำให้ผมต้องทำของหลายรอบฉะนั้นผมถึงแนะนำคนอื่นว่าให้ออฟพรไปก่อนแล้วพอออฟพรคุณอาจจะใส่ของขาวไปใช่ไหมอาจจะเป็นประดับคีแล้วก็ทาริสแอคแท็กพอคุณออฟย่อนไปสเตนไปเยอะๆแล้วคุณเปลี่ยนประดับคลีอันนึงออกไปใส่ประดับฟ้าแล้วพอคุณมีตังคุณก็เปลี่ยนเป็นประดับทองอนาคตไม่รู้คุณจะเล่นไปถึงชาติไหนคุณอาจจะมีเงินในอนาคตหรือออฟย่อนในอนาคตราคาลดลงมาคุณก็ไปเปลี่ยนเป็นออฟย่อนโดยที่คุณไม่ต้องแก้ไขอะไรกับไอเทมคุณมากมายแล้วอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อว่าคุณควรจะต้องออฟอะไรผมไม่ได้บอกว่ามอหรอกไม่ดีผมรู้ไหมว่าพรกับมออันไหนดีกว่าคำตอบคือผมไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ออฟมอเหมือนกัน ผมแค่ไม่เคยเห็นคนออฟมอแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของหลายๆรอบผมไม่มีแหล่งอ้างอิงแต่แนวคิดผมคือแบบนี้โอเคจบเรื่องออฟแมวนะของขาวกับของฟ้าอันไหนดีกว่าพี่ผมตอบได้เลยว่าของฟ้าในไอเทมแต่ละชิ้นไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือเกราะให้ค่าดาเมจและค่าแอคแท็กที่มันมากกว่าเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูแต่ยังไม่ใช่สรุปนะแค่เปิดให้ดูโอเคของฟ้า30 56 19ของขาว25 38 15 50 124 41อันนี้50 83 28ของฟ้าโดยพื้นฐานให้สเตตัสมากกว่าอยู่แล้วดังนั้นคุณจะเลือกใช้ของฟ้าหรือของขาวมันมีเหตุผลที่คุณจะต้องไปเลือกของขาวอยู่แค่เหตุผลเดียวก็คือคุณจะเอาเอฟเฟกต์ของขาวอันไหนไปใช้ให้มีประสิทธิภาพข้อดีของขาวที่ของฟ้าไม่มีเลยก็คือเอฟเฟกต์ที่มันเกิดจากไอเทมชิ้นนั้นเวลาใส่3ชิ้น6ชิ้นหรือ8ชิ้นซึ่งก็คืออย่าง25สะท้อนกายภาพ5คูณหรือว่าปรับแต่งสมมติคุณใส่8ชิ้นคุณก็จะเป็น10คูณหรือปรับแต่งอาจจะปรับแต่งสัก3เป็น15 25% อันนี้กรณีคุณใส่ของ25สะท้อนทั้งกายภาพและเวท 25% กรณีเวล40เมื่อเป้าหมายมีค่าต่ำกว่าจะตีแรงขึ้นข้อ40สรุปก็คือเมื่อเลือดมอนสเตอร์ต่ำกว่าตึ๊ดเราจะตีมันแรงอันนี้คือเอฟเฟกต์ของขาว40ของขาว50เมื่อเกิดการต่อสู้ซึ่งก็คือเลือดลดหรือปล่อยดาเมจอะไรก็แล้วแต่มันจะมีพิษปล่อยไปสู่เป้าหมายลด HP เป็นเปอร์เซ็นต์กรณีที่ฝั่งตรงข้ามมีสกิลเร่งเลือดหรือต้องการติดพิษอะไรก็แล้วแต่ก็จะใส่ของขาว50อันนี้คือตัวอย่างของการที่คุณจะเลือกว่าคุณจะใส่ของฟ้าหรือใส่ของขาวของฟ้าแรงกว่าของขาวในด้าน Attack หรือป้องกันแน่นอนอยู่แล้วแล้วคุณก็ไม่ต้องถามว่าพี่ผมจะใส่ของฟ้า3ชิ้นผมจะใส่ของฟ้า5ชิ้นผมจะใส่ของขาว1ชิ้นผมจะใส่ของม่วงตัวคุณต้องทำความเข้าใจกับเกมถ้าคุณอยากจะเล่นเกมให้เก่งโดยที่คุณเมคชัวร์ว่ากูคิดว่ากูเลือกถูกแล้วคุณต้องเข้าใจภาพรวมของเกมแล้วก็เข้าใจดีเทลของเกมไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดก็ได้ แต่คุณต้องเข้าใจเพราะว่าไม่งั้นคุณจะต้องมานั่งคอยถามคนอื่นตลอดซึ่งเชื่อผมเถอะสตรีมเมอร์ท่านอื่นพูดไม่เหมือนกันผมไปดูสไนคลิสไนเจาะสไนคิดีกว่าสไนเจาะสไนเจาะดีกว่าสไนคิก็เรื่องเดียวกันฉะนั้นของขาวหรือของฟ้าคุณได้คำตอบแล้วแต่ของทองดีที่สุดถ้ารวยสัตว์เลี้ยงอะไรดีพี่เนื่องจากผมไปหาข้อมูลเรื่องของสัตว์เลี้ยงมาอย่างว่าพลังผมได้คำตอบเรื่องสัตว์เลี้ยงมาแล้วสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีด้วยกันหลายเหตุผลถ้าคุณงบน้อยงบกลางงบรวยผมพูดเลยสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดในด้าน Attack ของคนที่จะต้องใช้ธาตุไฟเช่นไนท์คริหรือพ่อค้าที่จะต้องออฟธาตุไฟหรือนักธนูที่จะต้องออฟธาตุไฟคุณจะต้องใช้หมาไม่ว่ายังไงก็ตามแต่วงเล็บคำว่าหมาไม่ยังไงก็ตามอีกมันขึ้นอยู่กับว่าข้อจำกัดของการใช้หมาอะไรอีกเพราะว่าพอคุณได้หมามาสิ่งที่มันจะเกิดกับหมาก็คือหมามันจะเป็นเลเวล1หมา1ดาวหมา1ดาวเนี่ยพวกสัตว์เลี้ยง1ดาวเนี่ยมันจะบวก Attack ในที่ผมกำลังวงไว้คือบวกเป็นค่าตัวเลขบวกน้อยบวกกระจิบกระจ้อยบวกเหมือนไม่บวกฉะนั้นหมาที่ดีคือหมาที่มี3ดาวแล้วโอ้พี่จะทำยังไงให้หมาเป็น3ดาวผมมีหมา2ดาวอยู่คุณเห็นไหม262 596ต่างกันเท่าตัวแล้วถ้าหมาเนี่ยเป็น3ดาวหมาเนี่ยจะบวกค่าที่ผมวงตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วทำยังไงจะทำให้หมา3ดาวได้ล่ะกดอัปเกรดตรงนี้
อันนี้ซื้อได้ในตลาดอันนี้ซื้อได้ในตลาดอันนี้ซื้อได้ในตลาดกดปุ๊บจาก28ตรงนี้ไม่ใช่พุ่งไปเต็มนะคุณจะได้แค่มาสัก4คำถามคือ48ลบ28 20คุณจะต้องกดตรงเนี้ยถึง5ครั้งมาดูมันเท่าไหร่1,000 2,000 16,000 32,000 คุณต้องใช้ 32,000 ถึงจะกดความสนิทได้1ครั้งคุณต้องกดทั้งหมด5ครั้งในการให้มันขึ้นเป็น2ดาวพอขึ้นเป็น2ดาวแล้วคุณต้องกดอีกประมาณ8ครั้งถึงจะให้มันขึ้นเป็น3ดาวใช้เงินกี่บาทถ้าคุณอยากได้สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดคุณต้องใช้เงินกี่บาท3หลังที่มัน3ดาวแล้วหมาเนี่ยจะดีที่สุดคือต้องสะสมสกิลให้มันได้สกิลที่เปลี่ยนเพิ่มโจมตีธาตุไฟซึ่งกูบอกเลยว่ากูสุ่มมาประมาณ10รอบกูยังไม่ได้กูสุ่มจนกูเนี่ยหมดแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงออกโรงกูเนี่ยหมดแล้วเนี่ยหมาดีที่สุดแต่ข้อจำกัดฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าโอ้พี่ผมอยากจับทีเดียวจบลองลงมาคุณจับอะไรดีคุณอาจจะเลือกเป็นโยโย่ก็ได้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นฟ้าสัตว์เลี้ยงที่เป็นฟ้าเนี่ย1 2 3ตัวเนี้ยคุณจับปุ๊บเป็น3ดาวเลยแล้วคุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันอีกเลย คุณสามารถใช้ตรงนี้ไปแทนหมาก็ได้ในกรณีที่โอ้พี่ผมไม่ไหวอ่ะแค่ให้อาหารหมามันทุกวันผมก็เหนื่อยแล้วคุณเอาแค่นี้ก็ได้ สุดท้ายแล้วอะไรดีที่สุดก็มันต้องมีทุกตัวถ้าคนรวยคุณต้องมีทุกตัวทีนี้คุณก็ไปตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะเลือกอะไรเนาะส่วนถามที่ว่าตัวไหนบวกอะไรผมเชื่อว่าพวกคุณอ่านกันเองได้แล้วก็ไปติดตามท่านอื่นได้มันอ่านไม่ยากหรอกขี้เกียจกดไม่ใช่หรอกสไนคริกับสไนเจาะเอาอะไรดีครับคุณจะเห็นสตรีมเมอร์ทั่วฟ้ามัวดินเต็มไปหมดเลยเล่นสไนคริผมไม่ได้บอกว่าสไนคริไม่ดีผมพูดเสมอว่าสไนคริกับสไนเจาะมีข้อแตกต่างกันยังไงเมื่อคุณเล่นสไนคริแล้วคุณใช้ของขาวที่มันเป็นอันนี้ที่บวกคริแล้วก็บวกไฟนอลคริ2อันแล้วอันนี้ที่บวกไอแท็ก1อันไม่ว่าคุณจะบวก5คุณจะตีบวก4สิ่งที่คุณจะเกิดเหมือนกันก็คือค่าไฟนอลคริคุณจะไม่พอถึงแม้ผมจะบอกให้คุณไปอัพอาวุธเงาแล้วอัพไฟนอลคริมันก็ยังไม่พออยู่ดีสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณที่เล่นสายสไนคริพยายามจะทำซึ่งผมไม่เห็นด้วยอย่างมากก็คือการพยายามใส่การ์ดไฟนอลคริไปตามการ์ดช่องต่างๆ เช่นประดับอาวุธพี่ผมใส่อนูบิส3ใบแล้วพี่ผมใส่ไข่ดาว2ใบแล้วใช่มันคีพอแต่พอคุณเล่นไปสักพักหนึ่งคุณก็จะกลับมาถามผมว่าพี่ครับผมยิงเบามากเลยถึงแม้ผมจะคีทำยังไงดีในการเพิ่มดาเมจคุณก็จะติดปัญหาที่ผมเคยบอกไว้แล้วก็คือคุณดาเมจคุณจะไม่พอแล้วคุณก็ต้องมานั่งถอดการ์ดคีเข้าใจปะคุณต้องมานั่งถอดการ์ดคีที่คุณซื้อมาโคตรแพงแล้วเอาไปทำอะไรไม่ได้นอกจากย่อยหรือยาสมุดผมถึงบอกว่าคุณก็เล่นเจาะไปก่อนแล้วคุณค่อยไปเปลี่ยนตอน70ก็ได้ถ้าคุณอยากเล่นสไนคี หรือคุณจะเล่นอะไรก็ได้ณตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นคลิหรือจะเป็นเจาะคุณจะใส่กระดิ่งหรือคุณจะใส่โล่เจาะ50คุณเอาไปเทสดูถ้าDPS อันไหนมันเยอะสุดคุณให้เอาอันนั้นคุณไม่ต้องสนคุณแค่พยายามมิกซ์มันหรือดูจากสายเจาะเช่นเอาอันนี้ใส่เข้าไป2อันแล้วได้ Attack ได้ P Pen แล้วก็ใส่อันนี้อันนึงหรือใส่อันนี้อันนึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นประดับ50 60ที่มันบวกเจาะช่างแม่งคือคุณใส่ของขาวอะไรก็ได้ที่มันมีขายในตลาดมันไม่ได้แพงหรอกมันถูกกว่าการ์ดเยอะ พวกเนี้ยคุณเอาของขาวที่อยู่ในตลาดมาโยกไปโยกมายืนยิงยืนเทสแล้วอันไหนแรงสุดคุณใส่อันนั้นหลักการมันมีแค่นี้อันไหนที่เทสแล้ว DPS เยอะสุดคุณใส่อันนั้นไปเลยไม่ต้องสนใจว่ามันยิงแล้วมันจะขึ้นแดงไหมมันจะคีแต่ถ้าคีดอกละ 4,000 ก็ไม่ดีถ้าเงินถึงที่สุดเงินกูเยอะที่สุดในโลกแล้วถ้ายิงคนใส่นกดีกว่าดาเมจมากกว่าพอสมควรมากกว่า 50% แต่ถ้ายิงมอสยิงมอนใส่คลิดีกว่าจบเรื่องสไนคีกับสไนเจาะฝากติดตามช่องบุ๊กนะครับไนท์คลิกับไนท์ฮอคช่วยบอกความแตกต่างของไนท์คลิกับไนท์ฮอคไนท์คลิเนี่ยตัวหลักการของไนท์คลิก็คือทำหน้าที่เข้าไปฟันอะไรก็แล้วแต่แล้วสร้างดาเมจต่อวินาทีให้มากที่สุด คล้ายๆกับสไนตีหรือ
แอดคริเข้าไปตีดังนั้นเนี่ยไนท์คริเนี่ยจะสามารถทำดาเมจภาพรวมในระยะยาวๆได้มากกว่าไนท์ฮอกอยู่แล้วส่วนไนท์ฮอกจะเป็นการทำดาเมจเป็นฮิตปุ๊กสกิลถอยเดินมาวิ่งเข้าวิ่งออกจุกหน้าที่มันต่างกัน เป็นไนท์คริจะไนท์ฮอกจะเป็นการทำดาเมจเป็นดาเมจแบบเบิร์ดดาเมจแบบฮิตเดียวหนักๆหรือดาเมจเป็นวงกว้างเพราะว่ามีสกิลพวกโบลิ่งแบดด้วยอันไหนเก่งกว่ากันขึ้นอยู่กับการใช้งานพูดอย่างนี้ดีกว่าไนท์ใส่วาดอนหรือรีควียมดีกว่ากันคำถามนี้นี่ถ้าจะเป็นคำถามอันดับหนึ่งของคำถามซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันเข้าใจยากตรงไหนการ์ดรีควียมครับการ์ดรีควียมบวกโจมตีดาเมจธาตุไฟ 10% ใส่3ใบ 30% wow. การ์ดวาดอนครับบวกไฟนอลดาเมจ 3% PX Tag 3% การ์ดเนี้ยมันต่างกันอยู่ที่ประมาณ 5% โดยประมาณราคาเนี่ยไม่ได้หนีกันมาก2ใบนี้ต่างกันยังไงการ์ดวาดอนครับคุณไม่ต้องกดธาตุอะไรเลยคุณใส่ตีแรงขึ้นทันที okay. อย่างน้อย 5% โดยประมาณนะการ์ดรีควียมคุณใส่ไฟแอคแท็กคุณกดแมกนัมเบดหรือคุณกดธาตุไฟคุณตีแรงขึ้นทันที 10% โดยประมาณซึ่งข้อเสียของการ์ดรีควียมก็คือคุณต้องกดธาตุไฟกดแมกนัมเบดหรือกดอาวุธธาตุไฟเท่านั้นทีนี้แล้วคุณจะใช้อันไหนล่ะหลายคนเข้าใจผิดเรื่องการโจมตีธาตุต่างๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูไงวะเนี่ยปึ๊บคุณใส่ดาเมจธาตุไฟใช่ไหมคุณตีธาตุถ้าคุณใส่ธาตุไฟคุณตีธาตุเอิร์ธแรงขึ้น 150% okay. แต่คุณตีธาตุไฟจะเหลือ 25% คำว่า 25% สมมุติคุณตีมอนสเตอร์1,000แล้วคุณใส่ธาตุไฟคุณไม่ได้ตีมันเหลือ25นะคุณก็จะตีมันเป็น100แล้วก็หรือว่าตีเหลือ25วะน่าจะเหลือ25แหละคุณตีแต่สมมุติถ้าคุณใส่รีควียม3ใบเวลาคุณตีธาตุธรรมดาคุณจะเป็น100บวกกับอีก30คุณตีธาตุไฟก็จะเป็น25บวกอีก30คุณตีธาตุดินคุณจะเป็น180บวกกับอีก30คนหลายๆคนจึงออฟไฟเพราะว่าออฟไฟประดับข้างหนึ่ง30 3ชิ้น90ใส่อาวุธอีก45เป็น100กว่าถ้าสมมติผมใช้ไฟแล้วผมตีธาตุธรรมดา100แล้วผมใส่ประดับธาตุไฟมันเขียนว่าผมบวกโจมตีธาตุไฟอีก 150% ดังนั้นถ้าผมกดธาตุไฟตัวนี้มันธาตุอะไรวะธาตุไฟโอเคตีเท่าไหร่1,300,000กด2,400,000จาก1,300,000เป็น2,400,000โอเคพูดต่อกูว่าทิปนี้ล่มกูว่าเรื่องท่าเนี่ยกูอธิบายแล้วล่มแน่ถึงแม้ผมใช้ไฟใส่เมื่อกี้แล้วผมตีไอตัวเมื่อกี้จาก1,300,000เป็น2,400,000เพราะว่าผมมีพลังโจมตีธาตุไฟเพิ่มอีก 150% หมายความว่าถึงแม้มันจะเหลือ25แต่มันก็จะเป็น25บวก150เป็น175ทุกคนมองภาพตามนะ okay. สมมุติ1,300,000เมื่อกี้คูณ175% ก็จะเป็น2,300,000พอดีเก็ตไหมเก็ตเถอะจะพูดอีกทีรอบที่2ถึงแม้เราใส่อาวุธธาตุแล้วมันจะเหลือ 25% แต่สมมุติถ้าคุณใส่รีควียมมันก็จะเป็น25บวกกับอีก30เป็น55โอเคนะถ้าคุณมีประดับไฟอีก33อันก็จะเป็น25บวก150ก็เป็น175แม่งกระแรงอยู่ดี okay. ต่อให้คุณตีชนะธาตุก็จะเป็น150บวก175เป็น325แล้วก็จะมีคนถามอีกว่าแล้วทำไมพี่ถึงเปลี่ยนออฟสเตนจากออฟพอนเป็นออฟอิสลูดเพราะว่าออฟพอนมันก็ได้สเตนนี่คำตอบก็คือตอนแรกผมก็ออฟพอนครับแต่ผมไปเห็นเมืองนอกเขาออฟไฟผมก็เลยเปลี่ยนจากออฟพอนเป็นออฟไฟแล้วมันตีแรงขึ้นประมาณ 17% ต่อ1ชิ้นผมก็เลยเปลี่ยนทั้งหมดโอเคผมก็เลยสรุปผมก็เลยจะบอกทุกคนให้ได้ว่าเวลาคุณเปลี่ยนเป็นออฟอิสลูดนะคุณจะตีแรงขึ้นประมาณ 17% ต่อ1ชิ้นนะคุณก็ไปคิดเอาเองว่าคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนโอเคจบเว้ยในคลิปควรอัพสเตตัสอะไรสเตตัสควรอัพอะไรโอ้นี่คำถามแบบพื้นฐานมากเดี๋ยวเร่ง
เต็มแล้วพี่ครับผมอัพสเตนถึง40แล้วผมควรจะเปลี่ยนไปอัพลักไหมพี่เพราะว่าผมอัพลักแล้วผมจะได้ไม่ขี้บลาบลาบลาไม่ควรครับเกมเนี้ยการอัพสเตตัสแม่งง่ายมากเหมือนแม่งไม่ได้ออกแบบมาให้มึงอัพสเตตัสด้วยซ้ำเหมือนเกมนี้แม่งออกแบบมาให้มึงเติมเงินอะวิธีการอัพสเตตัสก็คือถ้าคุณเล่นสายโจมตีกายภาพคุณต้องอัพสเตนให้เต็มหลังจากนั้นจะอัพอะไรก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของพวกคุณเช่นผมอยากให้มันถึกหน่อยผมอัพวิทพี่ครับผมอยากให้มันตีแรงขึ้นอีกสักนิดคุณก็ไปอัพลักเพราะว่าลักมันช่วยเรื่องแอคแท็กบ้างถ้าคุณเป็นนักเวทคุณก็อัพอินให้หมดที่เหลือก็แล้วแต่บุญแต่กรรมจะวิทก็ได้จะเด็กก็ได้แต่บอกก่อนว่าการอัพ AGI ก็ไม่ได้เพิ่ม Final APD เยอะการอัพเด็กก็ไม่ได้บวกเฮดเยอะการอัพลักก็ไม่ได้บวกแอทแทกเยอะแล้วก็ไม่ได้บวกคีย์เยอะด้วย ผมก็เลยเลือกอัพวิทแค่นั้นเองแต่ตอนนี้อีซี่มาก SPD ควรเป็นเท่าไหร่ครับพี่ครับผมเป็นไนท์คริผมควรจะมี SPD เท่าไหร่ดีพี่ครับผมเป็นสไนผมควรจะมี SPD เท่าไหร่ดีพี่ครับผมเป็นนักเวทผมควรจะมี SPD เท่าไหร่ดีก็วนกลับมาที่เดิมตรงที่ผมเคยบอกว่ามึงจะมี SPD เท่าไหร่ไม่สำคัญเอาไปลองยิงดูเอาไปลองทำดาเมจดูถ้าอันไหนมันแรงที่สุดต่อวินาทีก็เอาอันนั้นจบจะยิงเร็วยิงอะไรก็ได้เอาเถอะพี่ครับวิคาทาโลกับคาทา2 มืออันไหนดีกว่ากันถ้าคุณเป็นวิคุณอาจจะไปตามอากินอสก็ได้แต่ถ้าให้ผมตอบตรงนี้วิคาทาโลกับคาทามือเดียวอันไหนดีกว่ากันต้องพูดว่าความแตกต่างระหว่างวิสาส2อันนี้ก็คือ1วิคาทาโลมันมีโล2วิคาทา2 มือมันมีล้นไล่ที่มากกว่าคาทาโลวิคาทาโลกับวิคาทา2 มือมันมีสกิลที่ซัพพอร์ตอาวุธเงาไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลือกใช้เนี่ยก็ไปดูพวกของอาวุธเงาเป็นหลักว่าอาวุธเงาอะไรซัพพอร์ตตอบสิ่งที่คุณต้องการได้ดีกว่ากันแต่ทำไมคนถึงนิยมเล่นคาทาโลก็เพราะว่าเรื่องอาวุธเงามันซัพพอร์ตเรื่องพวกสกิลสายฟ้าพวกเชนไลนิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอบคุณที่รับชมช่องบุ๊กนะครับ